สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะวันจันทร์นะคะทุกคนก็ทราบกันอยู่ว่าวันนี้ป้าแอนกลับไปทำงานค่ะซักรีดเสื้อผ้านะคะมาอยู่ตรงห้องครัวเลยก่อนกลับไปทำงานก็จะหาของกินก่อนค่ะวันนี้ป้าแอนทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินค่ะลุงฉานั่งรออยู่ปล่อยให้รอไปกินก่อนนะคะต้องรีบกินเดี๋ยวสายไปทำงานไม่ทันเสร็จแล้วค่ะรีบไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ทำงานนะคะให้ดูว่ามันหมดจริงๆค่ะหมดเกลี้ยงค่ะป้าแอนพามาดูผ้าวันนี้ป้าแอนมีผ้าซักแค่3 กองค่ะอันนึงก็เสร็จแล้วอยู่ในเครื่องใดนะคะอันนึงเครื่องซักแล้วก็ข้างบนนี้ค่ะมีแค่3 กองค่ะเสร็จเร็วหน่อย
แล้วค่ะงานวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย